邪魔だねこれ。2台分取る。置き場がね、バイク2台の。置き場が邪魔だな。途中で壊れたって回収しに行くときめんどくせえなこれ。นี่คือล้อกันล้ม Honda Super Cub เวอร์ชั่นญี่ปุ่นนะครับแต่ตัวแบบนี้เป็นเวอร์ชั่นไทยแต่ของลูกค้าเป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเวอร์ชันญี่ปุ่นแตกต่างกับเวอร์ชันไทยก็คือเวอร์ชันญี่ปุ่นจะไม่มีที่พักเท้าแบบนี้นะครับของเราเนี่ยจะเป็นของประเทศไทยจะมีที่พักเท้าแบบนี้คือเป็นแบบฟิกมันจะไม่ขยับตามล้อนะครับเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนเนี่ยตะเกียบจะขยับขึ้นลงตัวนี้ก็จะอยู่นิ่งฉะนั้นเวอร์ชันไทยผมจะใช้โครงข้างตัวนี้นะครับโยงจากตรงนี้มาที่พักเท้าแต่พอเป็นของเวอร์ชันญี่ปุ่นที่พักเท้าตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือจะติดอยู่ที่ตะเกียบบริเวณนี้ซึ่งมันจะขยับได้ไม่เหมาะที่จะติดโครงดังนั้นการสร้างความแข็งแรงให้กับโครงเสริมก็ใช้จุดนี้ยึดมาตรงนี้แทนนะครับในญี่ปุ่นจะใช้ชื่อว่า Super Cub C110 นะครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นบอดี้เดียวกันก็คือ C50 ก็จะเป็นรุ่น 50cc
中で壊れたって回収しに行くときめんどくせえなこれ